สวัสดีครับ What is this นี่คืออะไรในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าต้นไม้ยักษ์ศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมาที่เป็นศูนย์กลางจักรวาลของชาวนอร์สชนเผ่าที่อาศัยอยู่ทางยุโรปตอนเหนือกันนะครับมันแผ่กิ่งก้านสาขาทอดยาวไปถึงดินแดนทั้ง9ของชาวนอร์สด้วยเดี๋ยวครับผมยังไม่ได้เฉลยแม่ก็รู้อยู่แล้วละครับว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเคยเห็นมันผ่านตากันมาบ้างแล้วอย่างน้อยก็ในภาพยนตร์เรื่องซอภาคแรกหรือในวิดีโอเกมต่างๆแต่ผมมั่นใจว่าในหนังหรือในวิดีโอเกมพวกนี้เนี่ยไม่ได้อธิบายรายละเอียดตามตำนานดั้งเดิมทั้งหมดของมันหรอกนะครับแถมเพื่อนๆยังอาจจะลืมชื่อของมันไปแล้วด้วยก็ได้ผมก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทบทวนความจำเพิ่มเติมรายละเอียดและเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของมันกันสักหน่อยนึกอะไรออกก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามันชื่อว่าอะไรมาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลยหรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อนก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้เอาไว้คิดออกแล้วค่อยกลับมาดูกันต่อเอาล่ะทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับชื่อของมันก็คือ Yggdrasil หรือ World Tree ต้นไม้โลกหรือ Tree of Life ต้นไม้แห่งชีวิตตามตำนานของชาวนอร์สนั่นเองมันเป็นต้นแอชทรีหรือสะเดาฝรั่งขนาดใหญ่ที่ผลิดอกออกใบเขียวชอุ่มอยู่ตลอดเวลามันกำเนิดขึ้นมาเองท่ามกลางความเวิ้งว้างว่างเปล่าแห่งบรรพกาลเมื่อความหนาวจัดของนิฟเฟอร์แฮมได้เข้ามาปะทะกับความร้อนจัดของมุสเฟอร์แฮมและก่อกำเนิดขึ้นเป็นจักรวาลตามความเชื่อของชาวนอร์สต้นไม้นี้ตั้งอยู่ที่แกนกลางของจักรวาลและเป็นศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่งซึ่งถ้าจะว่ากันตามภาษานอร์สโบราณแล้วอิกก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของโอดินประมุขของเหล่าเทพนอร์สส่วนดราซิลนั้นก็แปลว่าม้าดังนั้นอิกดราซิลจึงอาจแปลว่าม้าของโอดินก็ได้นอกจากนั้นใน Poetic Edda บทกวีของชาวนอร์สโบราณได้กล่าวไว้ว่าโอดินอยากล่วงรู้ความลับสูงสุดของจักรวาลนั่นก็คือการกำเนิดของจักรวาลชีวิตหลังความตายและอนาคตของจักรวาลจึงได้ยอมทรมานตนเองด้วยการผูกข้อเท้าข้างหนึ่งกับต้นไม้นี้แล้วห้อยหัวลงมาเอาหอกแทงสีข้างของตนทนอดน้ำอดอาหารอยู่นานถึง9 วัน 9 คืนจนสุดท้ายก็ได้ตายจากไปจากนั้นเขาก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงและเต็มเปี่ยมไปด้วยปรีชาญาณเจ้าตนอิกดราซิลนี้จึงได้อีกชื่อหนึ่งว่าตะแลงแกงของโอดีนและเกี่ยวกับความกระหายใคร่รู้ของโอดีนนี้ก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เล่าว่าโอดินได้ยอมสละดวงตาข้างหนึ่งของเขาแลกกับการได้ดื่มน้ำแห่งปัญญาและความรอบรู้จากมิมิสบรุนเนอร์หรือบ่อน้ำของมิมิสบุรุษแห่งปัญญาซึ่งบ่อน้ำแห่งนี้ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากต้นอิกดราซิลเลยคือเจ้าต้นอิกดราซิลที่ใหญ่โตมโหฬารเนี่ยนะครับมันถูกค้ำจุนเอาไว้ด้วยรากแก้ว3อันซึ่งแผ่ไปยังแหล่งน้ำ3แหล่งรากอันแรกก็ไปที่บ่อน้ำแห่งโชคชะตาอูรดาบุนเนอร์ซึ่งในทุกๆวันเหล่าทวยเทพจากแอสการ์ดก็จะเดินทางผ่านสะพานสายรุ้งไบฟรอสต์มาประชุมกันที่สภาเทพแห่งนี้นอกจากนั้นที่แห่งนี้ก็ยังเป็นที่อยู่ของนอนแม่มดหญิง3ตนที่คอยตักน้ำมารดรากของต้นอิกดราซิลไว้เพื่อไม่ให้มันเหี่ยวเฉาและคอยแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนเด็กแรกเกิดพร้อมกับกำหนดชะตาชีวิตให้กับเด็กทารกเหล่านั้นด้วยส่วนรากอันที่2ก็ไปที่บ่อน้ำพุเดือดแวกเกลมีในดินแดนนิฟเฟลแฮมบ่อน้ำพุเดือดนี้เป็นที่อยู่ของมังกรร้ายนีดฮอกเกอร์และบรรดางูเงี้ยวจำนวนนับไม่ถ้วนที่คอยกัดกินรากของต้นอิกดราซิลน้ำในบ่อเวกเกลมีนี้มีต้นกำเนิดมาจากเขากวางไอกรนีที่อยู่บนยอดของปราสาทวาฮาราท้องพระโรงโถงสวรรค์ที่วิญญาณของชาวไวกิ้งที่ได้ตายในสนามรบเอาไว้ปาร์ตี้กันและน้ำในบ่อนี้ก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำใหญ่หลายสายบนโลกมนุษย์อีกด้วยและรากอันที่3ก็ไปที่บ่อน้ำของมิมิสบรุนเนอร์ในดินแดนโยทุนไฮม์ที่นี่แหละครับที่โอดินได้เสียดวงตาข้างหนึ่งไปทีนี้ถัดขึ้นมาจากรากของต้นอิกดราซิลก็จะมีกวางแดงอยู่อีก4ตัวชื่อว่าดาอินดวาลินดือเนและดิวรา
ที่คอยวิ่งกระโดดขึ้นลงตามกิ่งก้านเพื่อแทะกินใบและยอดอ่อนของมันบางตำนานก็กล่าวว่ากวางแดง4ตัวนี้คืออีกเวอร์ชั่นหนึ่งของกวางไอครูนีและแกะไฮดรุนที่ยืนอยู่บนยอดของปราสาทวาฮาลานั่นเองแต่บางตำนานก็กล่าวว่าพวกมันเป็นสัญลักษณ์แทนธาตุทั้ง4คือดินน้ำอากาศและไฟหรือฤดูกาลทั้ง4คือฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิหรือช่วงเวลาข้างขึ้นข้างแรมทั้ง4ระยะของดวงจันทร์ส่วนบนต้นอิกราซิลนั้นก็มีนกอินทรีนิรนามที่มีความรู้มากมายเกาะอยู่บนปลายยอดการกระพือปีกของมันนั้นจะทำให้เกิดลมบนโลกมนุษย์และยังมีนกเหยี่ยวอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเวทโฟนีซึ่งจะคอยบินออกไปสำรวจโลกเสาะหาความรู้ต่างๆแล้วกลับมาพักอยู่ที่ตรงกลางหน้าผากระหว่างดวงตาทั้งคู่ของนกอินทรีนิรนามตัวนี้และเล่าเรื่องราวต่างๆที่มันได้พบเห็นในแต่ละวันให้กับนกอินทรีนิรนามฟังเจ้านกอินทรีตัวนี้ก็เป็นศัตรูธรรมชาติกับมังกรร้ายที่ชื่อว่านีทฮอกเกอร์ด้วยฟังดูไปก็คล้ายๆกับเรื่องราวของครุฑและนาคแถวบ้านเราเลยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีกระรอกอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าราธาทอสก์อาศัยอยู่บนต้นอิกดราซิลมันจะคอยแทะกินเปลือกและผลของต้นอิกดราซิลเป็นอาหารและคอยวิ่งขึ้นวิ่งลงเพื่อส่งสารระหว่างนกอินทรีนิรนามกับเจ้ามังกรร้ายนีทฮอกเกอร์เพื่ออะไรทำไมไม่คุยกันเองเป็นศัตรูกันแล้วคุยกันทำไมอันนี้ใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยและถ้าดูจากโครงสร้างทางกายภาพของเจ้าต้นอิกดราซิลแล้วมันก็เป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนระดับหนึ่งเลยนะครับนี่ยังไม่รวมดินแดนอาณาจักรหรือโลกทั้ง9ตามความเชื่อของชาวนอร์สอีกซึ่งบางแหล่งบอกว่าดินแดนเหล่านี้เพียงแค่อยู่รอบๆแต่มีกิ่งก้านสาขาของต้นอิกดราซิลแผ่ไปถึงแต่บางแหล่งก็บอกว่าดินแดนเหล่านี้ตั้งอยู่บนต้นอิกดราซิลเลยเรามาดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าดินแดนทั้ง9นี้มีอะไรบ้าง 1. แอสการ์ดเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์มากกว่าที่อื่นๆมีทองคำและอัญมณีมากมายเป็นที่อยู่ของพวกวอลคิรีและเทพกลุ่มอาซีเช่นโอดินฟริกกาทอร์และบาลเดอร์นอกจากนั้นมันยังเป็นที่ตั้งของวาลฮาลาอีกด้วย 2. อัลฟแฮมหรือยูซอฟแฮมเป็นที่อยู่ของพวกไลท์เอลฟ์ฝ่ายดีที่ถูกปกครองโดยเทพีเฟรย่า 3. นีดาเวียหรือสวาตรฟาแฮมเป็นที่อยู่ของพวกดาร์กเอลฟ์หรือเอลฟ์ฝ่ายมืดและเผ่าพันธุ์คนแคระช่างตีเหล็กที่อาศัยอยู่ในเหมืองและโรงตีเหล็กใต้ดิน 4. มิดการ์ดก็คือโลกมนุษย์นั่นเองแต่เป็นโลกมนุษย์แบบแบนๆที่ถูกโอบล้อมด้วยมหาสมุทรและงูยักษ์เยอร์มุนการ์เดอร์นะครับ 5. โยทุนแฮมหรืออุดการ์ดเต็มไปด้วยป่ามืดทึบและเทือกเขาอันหนาวเหน็บเป็นที่อยู่ของพวกยศนายักษ์น้ำแข็งที่เป็นศัตรูกับมนุษย์โลกในมิดการ์ดและเหล่าทวยเทพในแอสการ์ด 6. วานาแฮมเป็นที่อยู่ของพวกวานีเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์สติปัญญาและการล่วงรู้อนาคตแต่หลังจากที่พวกเขาได้แพ้สงครามให้แก่เทพกลุ่มอาซีก็ถูกนับรวมเป็นกลุ่มย่อยของพวกเทพอาซีไป 7. นิฟเฟลแฮมดินแดนแห่งหมอกเป็นดินแดนแห่งน้ำแข็งดึกดำบรรพ์ 8. มุสเพลแฮมดินแดนแห่งไฟดึกดำบรรพ์ถูกปกครองโดยเซอร์เทอร์ยักษ์ไฟเจ้าของเปลวเพลิงที่แผดเผามิดการ์ดในมหาสงครามแร็กนาร็อก 9. เฮลหรือเฮลแฮมดินแดนแห่งนี้ถูกปกครองโดยเทพีเฮล่าเป็นโลกหลังความตายของคนทั่วไปที่ไม่ได้ตายในสนามรบแล้วไม่ได้ไปวาฮาลาเฮลแฮมนี้ไม่ใช่นรกที่มีเอาไว้ลงทันคนบาปนะครับและในช่วงมหาสงครามแร็กนาร็อกนั้นก็ได้มีมนุษย์ชายหญิง2คนชื่อลิฟกับลิฟฟราเชอร์ได้หลบหนีเข้าไปอยู่ในต้นอิกดราซิลทำให้พวกเขารอดตายมาจากมหาสงครามนี้ได้ซึ่งต่อมาพวกเขาก็ได้ให้กำเนิดเผ่าพันธุ์มนุษย์ขึ้นในมิดการ์ดอีกครั้งต้นอิกดราซิลถึงได้ชื่อว่าเป็น Tree of Life ด้วยเพราะถือว่ามันได้ให้กำเนิดชีวิตใหม่ซึ่งตามความเชื่อของชาวนอร์สนั้นจักรวาลจะเกิดขึ้นดำรงอยู่แล้วดับไปแล้วก็เกิดใหม่วนเวียนเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้เรื่อยไปนะครับคลิปวันนี้ยาวทำลายสถิติกันเลยนะครับผมก็เลยลงช้าไปวันหนึ่งขอสารภาพตามตรงว่าทำไม่ทันครับยังไงผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยและก่อนจากกันในวันนี้ผมก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆในการเสาะหาตำนานและเรื่องราวต่างๆมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินและรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไปโดยการช่วยกดไลค์กด Subscribe
กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ